เหรียญรางวัลโอลิมปิกเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะที่มอบให้แก่นักกีฬาที่มีความอดทนมุ่งมั่นทุ่มเทความพยายามและยิ่งไปกว่านั้นเหรียญรางวัลที่ได้รับจากการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกยังเป็นมรดกล้ำค่าด้านศิลปะวัฒนธรรมที่สะท้อนถึงเอกลักษณ์ของประเทศที่เป็นเจ้าภาพในการแข่งขันแต่ละครั้งอีกด้วยคลิปนี้อับดุลไอทูบนำ6เรื่องน่ารู้ของเหรียญรางวัลโอลิมปิกฤดูร้อนที่มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์และเป็นที่น่าจดจำนับตั้งแต่ปี 2004 ถึง 2024 ที่แต่ละประเทศสลับสับเปลี่ยนกันเป็นเจ้าภาพในทุกๆ 4 ปีล้วนมีรายละเอียดและเรื่องราวที่น่าสนใจปรากฏอยู่บนเหรียญโอลิมปิกไปติดตามกันครับ 1. กรีซออกแบบเหรียญใหม่เป็นครั้งแรกในรอบ 76 ปีย้อนกลับไปในปี 1928 ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนครั้งที่ 9 ที่กรุงอัมสเตอร์ดัมเมืองหลวงของประเทศเนเธอร์แลนด์มีการนำเหรียญโอลิมปิกที่ออกแบบโดยจูเซปเป้ คาซิโอลีประติมากรชาวอิตาเลียนมาใช้เป็นครั้งแรกมีภาพของเทพีไนกี้เทพีแห่งชัยชนะตามตำนานเทพปกรณำกรีกถือพวงมาลัยแห่งชัยชนะและมีโคลอสเซียมของโรมันปรากฏอยู่บนเหรียญและเป็นลวดลายของเหรียญที่ใช้ต่อเนื่องกันมาหลายสิบปีปัญหาคือการใช้โคลอสเซียมมาเป็นสัญลักษณ์บนเหรียญกีฬาที่มีรากฐานมาจากกรีกโบราณอาจสร้างให้เกิดความเข้าใจผิดเกี่ยวกับต้นกำเนิดและความหมายที่แท้จริงของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเนื่องจากโคลอสเซียมในอิตาลีเป็นสัญลักษณ์ของกรุงโรมแห่งจักรวรรดิโรมันซึ่งไม่มีความเกี่ยวข้องกับกีฬาโอลิมปิกของกรีกโบราณดังนั้นในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในปี 2004 ที่กรุงเอเธนส์ประเทศกรีซเป็นเจ้าภาพจึงมีการเปลี่ยนแปลงแบบของเหรียญรางวัลเป็นครั้งแรกในรอบ 76 ปีเพื่อออกแบบใหม่ให้ปรากฏเป็นภาพลายนูนของสนามกีฬาพานาธิเนอิกของกรุงเอเธนส์ประเทศกรีซแทนที่โคลอสเซียมซึ่งเชื่อมโยงกับความเป็นมาและสถานที่จริงที่ใช้จัดแข่งขันกีฬาโอลิมปิกมาตั้งแต่สมัยโบราณได้อย่างถูกต้องตามประวัติศาสตร์ 2. จีนผลิตเหรียญโอลิมปิกจากหยกเหรียญโอลิมปิกที่ประเทศจีนผลิตสำหรับการแข่งขันที่จัดขึ้นในปี 2008 ที่กรุงปักกิ่งมีความพิเศษเป็นอย่างมากเนื่องจากเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่เหรียญรางวัลโอลิมปิกผลิตขึ้นโดยใช้หยกที่ถือว่าเป็นหินที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และมีความหมายอันลึกซึ้งในทางวัฒนธรรมจีนเหรียญรางวัลโอลิมปิกปี 2008 ถูกออกแบบให้มีการผสมผสานกันได้อย่างสวยงามระหว่างจีนและความเป็นสากลโดยมีการออกแบบด้านหน้าของเหรียญที่ยังคงความดั้งเดิมเอาไว้คือมีเทพีไนกี้ถือพวงมาลัยแห่งชัยชนะยืนอยู่เบื้องหน้าสนามกีฬาพานาธิเนอิกและเมื่อพลิกมาด้านหลังจะพบกับสัญลักษณ์ที่น่าจดจำของโอลิมปิกปี 2008 ที่กรุงปักกิ่งซึ่งก็คือวงแหวนที่ทำจากหยกสื่อถึงความเป็นจีนอย่างชัดเจนหยกเป็นหินที่มีความแข็งแกร่งต้องใช้ช่างผู้เชี่ยวชาญมากประสบการณ์มาผลิตด้วยความประณีตเพื่อให้ได้วงแหวนที่สมบูรณ์และไม่มีรอยตำหนิแม้แต่จุดเดียวยกเว้นลายมังกรที่ตั้งใจสลักลงไปบนหยกอย่างประณีตโดยหยกที่นำมาใช้ผลิตเหรียญโอลิมปิกมีทั้งหมด4ประเภทได้แก่หยกขาวหยกเขียวหยกเขียวอ่อนและหยกดำซึ่งหยกแต่ละสีจะมีคุณค่าตามวัฒนธรรมของจีนที่แตกต่างกันออกไป 3. อังกฤษผลิตเหรียญโอลิมปิกที่แพงที่สุดในโลกเหรียญรางวัลสำหรับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในปี 2012 ที่จัดขึ้นที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษได้รับการกล่าวขานว่าเป็นเหรียญโอลิมปิกที่แพงที่สุดในโลกเพราะทุกเหรียญรางวัลไม่ว่าจะเป็นเหรียญทองเหรียญเงินหรือเหรียญทองแดงผลิตขึ้นจากเงินแท้บริสุทธิ์ไม่มีประหลอดเจือปนซึ่งเป็นโลหะหายากและมีมูลค่าสูงมากโดยเหรียญทองผลิตขึ้นจากเงินแท้บริสุทธิ์เคลือบด้วยทองคำแท้ 6 กรัมผ่านกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพสูงจากโรงงานกระสาบชั้นนำของประเทศอย่าง The Royal Mint อีกทั้งยังได้ศิลปินชื่อดังอย่างเดวิด วัตกินส์ซึ่งเป็นคนเดียวกับที่สร้างเอฟเฟกต์ในภาพยนตร์ไซไฟเรื่องดัง 2001 A Space Odyssey ซึ่งนับว่าเป็นสุดยอดของการออกแบบในยุคนั้นอย่างไรก็ตามเหรียญรางวัลโอลิมปิกที่มีมูลค่าสูงที่สุดในประวัติศาสตร์คือเหรียญของเจสซี่ โอเวนส์นักกรีฑาชาวอเมริกันที่กวาดไป4 เหรียญทองในรายการวิ่ง 100 เมตร 200 เมตร 4x100 เมตรและกระโดดไกลในปี 1936 ที่กรุงเบอร์ลินโดยเยอรมนีเป็นเจ้าภาพในขณะที่อดอล์ฟ ฮิตเลอร์เป็นผู้นำซึ่งเหรียญทองทั้ง 4 มีการนำออกมาประมูลในปี 2013 และมีผู้ประมูลไปในราคา 1,466,574 เหรียญสหรัฐสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์
4. บราซิลผลิตเหรียญโอลิมปิกจากพลาสติกเหรียญโอลิมปิกในปี 2016 มีการออกแบบพิเศษอย่างมีเอกลักษณ์สื่อถึงประเทศเจ้าภาพอย่างบราซิลได้เป็นอย่างดีที่สำคัญคือเป็นการผสมผสานระหว่างการเฉลิมฉลองของชัยชนะและความยั่งยืนของธรรมชาติทุกขั้นตอนในการผลิตเหรียญโอลิมปิกในปี 2016 คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมเป็นสำคัญไม่ว่าจะเป็นเหรียญทองที่มีความบริสุทธิ์ผลิตภายใต้กฎหมายสิ่งแวดล้อมและกฎหมายแรงงานอย่างเข้มงวดในทุกกระบวนการนอกจากนี้เหรียญเงินทำขึ้นมาจากการรีไซเคิลกระจกเหลือใช้ของเสียจากการบัดกรีและแผ่นเอ็กซเรย์ส่วนเหรียญทองแดงผลิตขึ้นจากทองแดงเหลือใช้ซึ่งเป็นขยะโรงกระสาบโดยนำมาหลอมและกำจัดสารปนเปื้อนเพื่อนำกลับมาใช้อีกครั้งรวมไปถึงวัสดุที่ใช้ผลิตสายคล้องเหรียญยังทำมาจากพลาสติกรีไซเคิลจากขวดน้ำดื่มอีกด้วย 5. ญี่ปุ่นผลิตเหรียญโอลิมปิกจากขยะอิเล็กทรอนิกส์นักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วประเทศญี่ปุ่นรวมกว่า 400 รายพากันส่งไอเดียเข้าร่วมการประกวดผลงานการออกแบบเหรียญรางวัลโอลิมปิกก่อนที่จะมีการคัดเลือกแนวคิดที่เหมาะสมที่สุดและนำมาใช้ผลิตเหรียญรางวัลการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกประจำปี 2020 ที่เมืองโตเกียวผลงานที่ได้รับคัดเลือกก็คือการออกแบบของจุนอิชิคาวานิชินักออกแบบกราฟิกจากโอซาก้าที่นำเสนอไอเดียการผลิตเหรียญรางวัลจากขยะอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งทางการของญี่ปุ่นได้เปิดรับบริจาคอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหลือใช้จำนวนมากรวมปริมาณได้ทั้งหมด 78,985 ตันแบ่งเป็นโทรศัพท์มือถือใช้แล้วราว 6.21 ล้านเครื่องนอกจากนี้ยังมีวิดีโอเกมกล้องดิจิตอลและแล็ปท็อปโดยขยะอิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้ถูกนำไปแยกและหลอมโดยผู้เชี่ยวชาญจนได้มาซึ่งทองคำ 303.3 กิโลกรัมเงิน 4,100 กิโลกรัมและทองแดง 2,700 กิโลกรัมเพื่อนำไปใช้ผลิตเหรียญรางวัลรวม 5,000 เหรียญนอกจากนี้ไม่ว่าจะเป็นคบเพลิงหรือแท่นรับรางวัลสำหรับนักกีฬาล้วนถูกผลิตขึ้นมาจากขยะพลาสติกจากครัวเรือนและทะเลกว่า 45 ตันอีกด้วย 6. ฝรั่งเศสผลิตเหรียญโอลิมปิกจากแผ่นเหล็กหอไอเฟลสำหรับการแข่งขันโอลิมปิกในปี 2024 ที่กรุงปารีสโดยมีประเทศฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันนั้นก็ถูกจับตามองเป็นอย่างมากเนื่องจากมีนักออกแบบและบริษัทด้านการออกแบบเก่าแก่ระดับโลกตั้งอยู่หลายแห่งเหรียญรางวัลโอลิมปิกปี 2024 ถูกออกแบบโดยแบรนด์จิวเวลรี่ชั้นสูงเก่าแก่ของประเทศฝรั่งเศสอย่างโชเม่ที่สร้างสรรค์เครื่องประดับให้แก่ราชวงศ์ต่างๆในยุโรปมานานกว่า 20 ปีโดยจุดเด่นก็คือมีการนำแผ่นโลหะหกเหลี่ยมจากหอไอเฟลมาประดับไว้กลางเหรียญรางวัลซึ่งถือว่าเป็นชิ้นส่วนที่เป็นสัญลักษณ์ทางประวัติศาสตร์ของกรุงปารีสที่นักกีฬาผู้ประสบความสำเร็จจะได้นำติดตัวกลับบ้านไปด้วยแผ่นโลหะของหอไอเฟลที่ถูกนำมาผลิตเป็นเหรียญรางวัลถูกเก็บไว้ในโกดังของกรุงปารีสเป็นอย่างดีในช่วงระหว่างการซ่อมบำรุงที่เกิดขึ้นตลอดนานหลายปีก่อนที่แผ่นเหล็กสีน้ำตาลเข้มอันเป็นเอกลักษณ์ของหอไอเฟลจะถูกนำมาปัดฝุ่นทำความสะอาดและตัดเป็นรูปหกเหลี่ยมพร้อมกับประทับตรา Paris 2024 ลงบนเหรียญ